สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวม6นักแสดงจากซีรีส์เรื่องหิมะ7รัตติการรักไร้การเวลามาให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีใครกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่พระเอกของเรื่องกันก่อนเลยนะคะเรื่องนี้ได้เจิ้งซุนซีมรับบทเป็นฮั่วจันไปกระบี่ที่7แห่งหอมหันกระบี่ผู้เก่งกาจเขาให้ความสำคัญกับความยุติธรรมมิตรภาพพี่น้องและบุญคุณสำคัญกว่าชีวิตและเพียงเพราะคำว่าพี่น้องนี้ทำให้เขารู้สึกผิดจากการสูญเสียสิทธิพี่ของเขาซึ่งก็คือกระบี่ที่6เขาจึงบอกกับตัวเองว่าเขาจะดูแลภรรยาและลูกของสิทธิพี่ของเขาให้ดีที่สุดแต่ทว่าเด็กคนนี้กลับเป็นโรคที่ไม่มีหมอคนไหนรักษาหายจึงทำให้เขาพาเด็กคนนี้ไปหานางเอกซึ่งเป็นหมอที่เก่งที่สุดแห่งหุบเขาไวทยะแต่ทว่านางกลับทำได้เพียงยื้อชีวิตเด็กคนนี้ไว้เท่านั้นเพราะโรคที่เด็กคนนี้เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้แต่พระเอกกลับไม่ลดละความพยายามแม้มีความหวังเพียงน้อยนิดเพื่อที่จะให้เด็กคนนี้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้เพื่อลดความรู้สึกผิดในใจให้กับพระเอกนางเอกทำได้เพียงโกหกเขาว่าหากเขาสามารถหาตำรับยา5ชนิดที่เป็นของหายากในแต่ละสำนักซึ่งพระเอกอาจจะต้องแย่งชิงและเป็นศัตรูกับคนเหล่านั้นและอาจเสียชีวิตได้ทุกเมื่อแต่พระเอกก็ยินยอมซึ่งในการหาตัวยาแต่ละชนิดพระเอกใช้เวลารวบรวมทั้งหมด8ปีและทุกครั้งที่ได้ตัวยาแต่ละชนิดมาก็ต้องแลกกับการบาดเจ็บของเขาซึ่งนางเอกเองก็รักษาเขาอย่างเต็มที่เพราะนางเองก็รู้สึกผิดที่เขียนตำรับยานี้ขึ้นมาทั้งที่นางรู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะช่วยรักษาเด็กคนนี้ได้แต่มันเป็นเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้พระเอกมีความหวังและมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และสุดท้ายพระเอกก็ได้รู้ความจริงจากอาจารย์ของนางเอกว่ายานี้ไม่สามารถรักษาเด็กคนนั้นได้แต่สิ่งที่นางเอกต้องการรักษาก็คือจิตใจของพระเอกต่างหากเมื่อพระเอกได้รู้อย่างนั้นก็ไม่คิดแค้นนางเอกเขาบอกกับตัวเองว่าหากเขาสามารถแก้แค้นตำหนักหยวนอีได้สำเร็จเขาก็จะกลับไปอยู่กับนางเอกและไม่จากไปไหนแต่ทุกอย่างมันกลับสายเกินไปพอเขากลับมายังหุบเขาไวทยะก็พบว่านางเอกได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมามันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าเขามัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้จนลืมคิดถึงและหวงแหนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจนมันสายเกินไปเขาจึงตัดสินใจออกจากสำนักเพื่อไปช่วยเหลือยุทธภพและไปเฝ้าที่หน้าหลุมศพของนางเอกทุกวันเรื่องนี้พระเอกของเราน่าสงสารมากๆมาต่อกันที่นางเอกของเรื่องบ้างค่ะเรื่องนี้หลี่ชินมารับบทเป็นเซี่ยจื่อเย่วเจ้าหุบเขาไวทยะหมอหญิงที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาที่ราคา1โรคต่อ100,000และไม่ว่าผู้ป่วยจะเป็นใครนางก็จะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเสมอและนั่นก็คือจรรยาบรรณของหมอนั่นเองจนใครๆคิดว่านางเห็นแก่เงินแต่ความจริงแล้วนางนำเงินที่ได้มาดูแลคนในหุบเขาตรวจโรคฟรีให้กับชาวบ้านรวมถึงส่งเด็กในหมู่บ้านให้ได้รับการศึกษาที่ดีและมีความสุขแต่ทว่าตัวนางเองกลับถูกพัฒนาการจากอดีตที่แสนโหดร้ายมาโดยตลอดนางเป็นเด็กน้อยที่หมู่บ้านสกุลหลัวช่วยชีวิตไว้ต่อมาหมู่บ้านถูกวางเพลิงทำให้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตนางจึงถูกอาจารย์ช่วยชีวิตไว้จากการไล่ล่าของสำนักหยวนอี้พร้อมกับเสี่ยหวยชายที่ช่วยชีวิตนางไว้จนเขาเสียชีวิตนางจึงนำเขามาผนึกไว้ที่ใต้ทานน้ำแข็งและขอเรียนวิชาแพทย์จากอาจารย์นางใช้ตัวเองทดสอบผิดทุกชนิดเพียงเพราะต้องการช่วยเหลือเขาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่ถึงนางจะมีทักษะแพทย์ที่ยอดเยี่ยมแต่กลับเป็นโรคหนาวสั่นที่รักษาไม่หายจึงไม่สามารถออกจากหุบเขาได้และเพราะสิ่งเดียวที่ทำให้นางยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็คือการรักษาเสี่ยหวยให้ฟื้นอาจารย์ของนางจึงมอบต้นไร้รากให้กับนางโดยโกหกนางว่าหากต้นนี้ออกใบเมื่อไหร่ก็จะสามารถรักษาเสี่ยหวยได้แต่ความจริงแล้วสิ่งที่อาจารย์ต้องการรักษาก็คือจิตใจของนางและหวังว่าสักวันหนึ่งนางจะสามารถเข้าใจและปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้จนกระทั่งนางได้เจอกับพระเอกทำให้นางรู้สึกว่ามีคนที่ยึดติดเหมือนกับนางทำให้พวกเขาทั้งสองเริ่มช่วยเหลือกันและกันและเข้าใจกันมากขึ้นจนค่อยๆมีความรู้สึกดีๆต่อกันและวันหนึ่งนางเอกได้มีโอกาสช่วยชีวิตและคืนความทรงจำให้กับถงจึงได้รู้ว่าเขาก็คือหมิงเจี้ยเด็กน้อยที่มีวิชาเนตรที่นางตามหามาโดยตลอดนางเอกได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของการเผาหมู่บ้านในครั้งนี้ก็คือสำนักหยวนอี้
ทำให้นางสามารถปล่อยวางเรื่องราวของเสี่ยหวยได้นางเอกได้รับเชิญจากเมี่ยวเฟิงให้ไปรักษาเจ้าลัทธิหยวนอี้นางได้ช่วยเมี่ยวเฟิงจากพิษหนอนน้ำแข็งและได้ร่วมมือกับพวกเขาในการสังหารเจ้าลัทธิและนางก็ได้ช่วยชีวิตหมิงเจี้ยอีกครั้งโดยการถ่ายเทพิษของเขามาไว้ที่ตัวนางซึ่งบวกกับอาการหนาวสั่นที่นางออกมานอกหุบเขาจึงทำให้ก่อนที่เมี่ยวเฟิงจะพานางกลับไปยังหุบเขานางก็ได้เสียชีวิตระหว่างทางมาต่อกันที่นักแสดงคนที่3นะคะหวังหงอี้มารับบทเป็นเมี่ยวเฟิงหนุ่มหล่อที่มาในลุคผมสีน้ำเงินชายที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่ภายในใจกับเก็บซ่อนเรื่องราวไว้มากมายและยังเป็นสหายเดินมาของนางเอกที่พวกเขาไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเมี่ยวเฟิงถูกเจ้าลัทธิช่วยชีวิตเอาไว้ตอนเด็กซึ่งที่จริงแล้วเขาก็คือองค์ชายแห่งซังกัวนามว่าหย่าหมีเขาถูกเจ้าลัทธิใช้พิษนอนน้ำแข็งควบคุมเขาจึงฝึกวิชาชะล้างวสันวายโยที่สามารถทำให้น้ำแข็งกลายเป็นน้ำเพื่อควบคุมพิษและด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาเป็นชายผู้มีหน้าตาไร้ทุกข์ไร้สุขแม้เขาจะเจ็บปวดมากแค่ไหนเขาก็ยังยิ้มออกมาได้เสมอแต่เขากลับได้รับการรักษาจากนางเอกทำให้เขาได้กลับมามีความรู้สึกอีกครั้งเขาจึงบอกความจริงกับนางเอกว่าจริงๆแล้วคนที่ตามฆ่านางจนตกทานน้ำแข็งก็คือเขาใช้มีดทาพิษคางคกทรายทำร้ายเสี่ยวหวยจากนั้นก็ใช้วิชาชะล้างวสันวายโยทำลายน้ำแข็งทำให้นางเอกและเสี่ยวหวยตกลงไปในทานน้ำแข็งจนเสี่ยวหวยต้องเสียชีวิตแต่นางเอกกลับให้อภัยเขาจึงปกป้องนางเอกด้วยชีวิตจากเจ้าลัทธิและพานางกลับหุบเขาแต่ทว่านางกลับเสียชีวิตระหว่างทางและเพื่อตอบแทนนางเขาจึงรับตำแหน่งเจ้าหุบเขาศึกษาวิชาแพทย์และเปิดหุบเขาให้ทุกคนสามารถเข้ารับการรักษาได้มาต่อกันที่นักแสดงคนต่อมาค่ะเจิ้งเคอนีมารับบทเป็นเมี่ยวซุยหนึ่งในทาสแสนทั้ง5ของเจ้าลัทธิหญิงสาวที่มีความเด็ดเดี่ยวและฉลาดซึ่งนางเองก็เป็นองค์หญิงซั่นวีแห่งซังกัวซึ่งนางก็คือพี่สาวของเมี่ยวเฟิงนั่นเองซึ่งตอนที่พวกเขายังเด็กเจ้าลัทธิเคยรับเงินจากอ๋องแห่งวีโจส่งนักฆ่าปลอมตัวเป็นโจรมาฆ่าคนของนางระหว่างทางและพาตัวน้องชายนางไปนางหนีรอดออกมาได้แต่ต้องตกต่ำเป็นทาสต่างถิ่นแต่เมื่อนางอายุครบ15นางก็ถูกเจ้าลัทธิซื้อกลับไปที่หยวนอี้หลังจากวันนั้นนางก็มีชีวิตอยู่เพื่อรอวันแก้แค้นมาโดยตลอดนางเพิ่งได้มารู้ว่าเมี่ยวเฟิงแท้จริงแล้วก็คือหย่าหมีน้องชายที่พัดพรากตั้งแต่ตอนเด็กก็เป็นตอนที่พวกเขาได้ร่วมมือกันสังหารเจ้าลัทธิแล้วและนางก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องน้องชายเอาไว้มาต่อกันที่คนต่อมาค่ะเอ็ดเวิร์ดเฉินมารับบทเป็นถงหนุ่มหล่อมาดเข้มดุดันระดับ10เจ้าของพลังเนตรที่สามารถสะกดคนให้อยู่ใต้อำนาจของเขาได้ผู้มีชีวิตรอดเพียงหนึ่งเดียวในคุกสนามรบอสุราที่ได้ออกมารับใช้เจ้าลัทธิซึ่งเขาเองก็ถูกเจ้าลัทธิพากลับมาตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กและใช้เข็มทองผนึกความทรงจำของเขาเอาไว้และทำให้เขาทำตามคำสั่งของเจ้าลัทธิเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเขาก็คือหมิงเจี้ยเด็กน้อยจากหมู่บ้านสกุลหลัวที่สนิทกับนางเอกและเสี่ยหวนมากๆแต่เพียงเพราะว่าพลังเนตรของเขาทำให้เจ้าลัทธิวางแผนพาตัวเขาไปและเผาหมู่บ้านสกุลหลัวทั้งหมดจากนั้นก็โยนความผิดให้เจ้าสำนักหอมหันกบีถงมีชีวิตเพื่อทำตามคำสั่งให้สำเร็จเท่านั้นหากเขาทำผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียวเขาก็จะได้รับบทลงโทษที่แสนสาหัสทำให้เขาต้องการที่จะกำจัดเจ้าลัทธิเพื่อเป็นอิสระแต่ต่อมานางเอกและพระเอกก็ได้ช่วยเขานำเข็มผนึกความทรงจำของเขาออกทำให้ความทรงจำของเขากลับมาทั้งหมดเขาจึงวางแผนกลับไปฆ่าเจ้าลัทธิแต่ก็ไม่สำเร็จทำให้เขาถูกพิษได้รับบาดเจ็บสาหัสนางเอกถ่ายพิษจากตัวเขามาไว้ที่ตัวนางเพราะเขาคือญาติเพียงคนเดียวที่นางเหลืออยู่จึงทำให้เขารอดชีวิตจากนั้นเพื่อตอบแทนนางเอกเขาจึงออกบวชตลอดชีวิตมาต่อกันที่คนสุดท้ายค่ะจินเจ๋อห่าวมารับบทเป็นชางอูเจี๋ยเจ้าลัทธิแห่งตำหนักหยวนอี้ผู้โหดเหี้ยมและเลือดเย็นเขาหลบซ่อนในหุบเขาเพื่อฝึกวิชาเทพอย่างลับๆพร้อมธาตุแสงทั้ง5ที่เป็นนักฆ่าข้างกายของเขานอกจากนี้เขายังฝึกนักฆ่าซึ่งจับเด็กชายจากทั่วทุกสารทิศมาฝึกให้แข็งแกร่งในสนามรบอสุราจากนั้นก็ให้พวกเขาเข็นฆ่ากันเองเพื่อเหลือเพียงคนที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงหนึ่งเดียวออกมารับใช้เขาโดยที่เขาไม่สนใจความเป็นความตายของใครทั้งนั้นใครที่ทำงานสำเร็จก็จะมีรางวัลส่วนใครที่ทำผิดพลาดถ้าไม่ถูกฆ่าก็จะถูกลงโทษอย่างแสนสาหัสเพียงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการและการกลับมาครองยุทธภพอีกครั้ง
แต่เพราะเขาฝืนฝึกวิชาลับจนทำให้ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้สุดท้ายนางเอกได้ร่วมมือกับคนของเขาและกำจัดเขาในที่สุดเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ6นักแสดงที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ชอบบทบาทของคนไหนกันบ้างคะสำหรับแอดเองนะคะแอดว่าทุกตัวละครมีบทบาทและข้อคิดของแต่ละตัวละครให้เราได้คิดตามมากๆเลยค่ะและทุกตัวละครก็แสดงออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย